เกอร์ตั้งสตาร์ดิแล้ววันหนึ่งคงได้ยินอยู่ที่นี่ APT แต่หวังแค่ลัคกี้เหมือนกับถูกหวยเหมือนกับลอตเตอรี่ไม่ว่าคุณเป็นใครมันไม่อีซี่หรอกมันคงไม่สวยหรูเหมือนในดิสนีย์แต่ถ้าคุณมีฝันทำให้เต็มที่วันข้างหน้ามาเจอกันที่ APT 100 บิลเลียนชาวโป๊กเกอร์รวมกันที่นี่ APT อยากมีเงินมิลเลียนใครอยากเป็นเศรษฐีฉันเป็นเศรษฐี APT 100 บิลเลียนชาวโป๊กเกอร์รวมตัวกันที่นี่ APT อยากมีเงินมิลเลียนใครอยากเป็นเศรษฐีฉันเป็นเศรษฐีสกอร์ปิโอครับมาในชิปลีดครับก็ค่อนข้างจะดีครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็น่าจะแชมป์เราได้สิงโตทองกลับบ้านครับหลังเขานะครับเข้ามาเป็นชิปอันดับ2นี่เป็น APT ครั้งแรกของผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับถึงชิปจะเข้ามาเป็นชิปอันดับ2แต่ผมอาจจะจบที่1ก็ได้นะครับโทนี่ทีเฮดนะครับเข้ามาที่3นะครับแต่ว่าจะเอาถ้วยกับไทยแน่นอนครับชิปลีดเจอกันครับผมบิ๊กจิ๋วเคมีชิปเป็นอันดับที่ 4 ตอนเที่ยงได้ไปกินอาหารที่ดีตอนเย็นได้เล่นโต๊ะโป๊กเกอร์ที่ดีตอนกลางคืนผมได้เป็นแชมป์ APT ครับแฮปปี้คอดดิ้งนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของผมนะครับถึงจะเข้ามาชิปเป็นอันดับรองสุดท้ายนะครับแต่ผมจะเอาที่1กลับไปให้ได้ครับไบซันสปีดนะครับผมวันนี้เข้ามาเป็นชิปอันดับสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่มีความกดดันเลยถ้าดิฟแตกมันจะมองดีลเลอร์ก็ระวังโดนช็อตแตกตกล่วงนะครับผมและตอนนี้นะครับผมก็พาผู้เข้าแข่งขันทั้ง6คนนะครับมาเตรียมรอการแข่งขันแล้วภายในอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นบิ๊กมีไงครับว่าไงครับหนาวไหมหนาวมากเลยครับเพราะว่าคนรอบๆเนี่ยครับทำให้รู้สึกหนาวมากเลยนะชี้เลยคนไหนคนนี้ครับโยมีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมกะว่าจะรอดูเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก่อนครับก็คือเราหมอบอย่างเดียวเลยใช่หมอบไปก่อนเอาไม่บอกดีลเลอร์ไม่ต้องแจก ไว้ก่อนยังไม่เล่นนั่งรอเฉยๆนะฮะกลับไทยเลยหยอกงั้นไปถึงข้างๆดีกว่าบิ๊กเขาบอกว่าเขาหนาวเพราะเราไม่จริงครับหนาวเพราะทุกคนนะครับมีแต่คนเก่งๆนั่นครับเรามาเวถ่อมตัวซะแล้วแล้วพี่โยเป็นไงบ้างพี่โยวันนี้ครับตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากแต่ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดครับสีหน้าพี่ดูมั่นใจขึ้นกว่าเมื่อวานนะรู้สึกชินอะไรกว่าปะรู้สึกชินขึ้นครับชินบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าฮานอยก็เป็นอะไรที่สวยแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนบ้านเราภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่ฟุกครับคนนี้ก็ถือว่ามาเป็นครั้งที่2แล้วนะฮะเป็นไงบ้างครับวันนี้ข้างนอกเย็นครับแต่ข้างในหวังว่าจะร้อนเพราะว่า running hot นะไปครับพี่ใหญ่ของเราอีก1คนครับแล้ววันนี้นะครับเขามาในชิปลีดด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับเป็นไงบ้างครับพี่คมจริงๆไม่อยากให้เข้ามาด้วยนะจะตบให้ตรงแต่รอบออนไลน์แล้วนะฟังแค้นเลยแหละเขาจะรับผมตอนสมัย WBC ไปย้อนดูคลิปกันได้ WBC ออนไลน์เจ็บใจเอาให้ประจักษ์กันไปเลยนะครับผมพี่โทนี่ครับต้องบอกว่าวันนี้นี่เขาไม่ได้มาคนเดียวนี่เขาพาทั้งครอบครัวนะทั้งภรรยาทั้งลูกน่ารักมากมาให้กำลังใจกองป่วนเยอะครับกองป่วนเยอะกองเชียร์เป็นไงบ้างพี่วันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากครั้งแรกด้วยที่จะได้เล่นฟิชเชอร์เทเบิลเข้ามาที่3ครับชิปแต่ว่าเตรียมกระเป๋ามาเอาถ้วยกลับแน่นอนแล้วครับตอนนี้เอากระเป๋ามาแล้วนะครับเตรียมซื้อน้ำหนักที่สนามบินรอแล้วครับรอแล้วนะครับผมที่คนสุดท้ายครับผมพี่เอิร์ธน่าจะเป็นชิปบวยสุดใช่ครับอันดับสุดท้ายเลยแต่ว่าก็บอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมาจาก 0.3 บิ๊กไบค์ฟิปชนะ 3-4 แฮนด์ติดมานี่ไม่กลัวใครแล้วจับตาดูเขาคนนี้ให้ดีนะครับขอให้ทุกคนนะฮะโชคดีครับเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกนะครับผมสวัสดีค่ะเต้นะคะ Welcome to NH Thailand X APT Hanoi และนี่นะครับก็คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกไม่รอดที่ต้องออกจากการแข่งขันเสียใจด้วยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับช็อตมากๆเลยครับเป็นบิ๊กไบค์ตั้งแต่ตาแรกก็เหลือ5บิ๊กไบค์แล้วคอไม่ได้แฮนด์ก่อนตกก็ดับเบิลอัพขึ้นมาแต่ว่าดับเบิลอัพจาก2บิ๊กไบค์ขึ้นมาเป็น4บิ๊กไบค์น้อยไปหน่อยแล้วแฮนด์สุดท้ายนี่เจออะไรครับก็ทุกคนโฟมหมดครับผมเป็นบัตทอนถือ A Jack Off Suit มี4บิ๊กไบค์ก็ชับไปแล้วพี่ฟุกคอมาด้วย A King Suit ตามทรงแต่ก็ถือว่าจาก7บิ๊กไบค์นี่ยื้อมาจนถึงเลเวลที่3ครับก็ถือว่านั่งกันนานอยู่นะไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับคิดว่าใครที่เป็นตัวเต็งครับมีแอคชั่นยังไม่เยอะครับมีส่วนใหญ่มาจากชิปลีดเดอร์ก็
ค่อนข้าง aggressive เลยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเต็ง พี่คมนะ ใช่ครับ และตอนนี้นะครับเข้าสู่เลเวลที่ 7 แล้ว เราก็ได้อีก 1 คนนะครับพี่โทนี่ครับเกิดอะไรขึ้นพี่ แทนสุดท้ายคู่9ครับเจอคิง9ฟอบมาก็จะไม่มีคิงเทิร์นเป็นคิงก็ โป๊ะ โป๊ะเลยลุ้นใบเดียวไม่หมดสิทธิ์ลุ้นแล้วครับหลังเขามาแรงมากครับตอนนี้หลังเขามาแรงครับ ตามมาติดๆนะครับ Happy Coding ฮะเป็นไงบ้างพี่วันนี้ เกาะขอบมาตลอดครับเสียดายไม่ได้แชมป์เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ ยังมาอีกใช่ไหมยัง จะมา เอาอยู่นะ จะเอาจนได้แชมป์ครับผม โอเคครับ 3 คนที่เหลือครับพี่ปะทะกันมานานขนาดนี้คิดว่าตอนนี้ชื่นชอบการเล่นของใครแล้วคิดว่าเฮ้ยใครเป็นตัวเต็งอ่ะ ผมว่าพี่โยครับพี่โยเขา อืม aggressive ครับ aggressive แล้วก็เพชเชอร์ดีครับดูจากสแต็กด้วยครับแต่เชียร์ทั้ง3คนครับผม ก็มาลุ้นกันนะว่าอีก 3 คนตอนนี้พี่โยจะเก็บเรียบเลยหรือเปล่า หรือว่าจะมีใครฮึดสู้ขึ้นมานะครับ ไปติดตามกันพี่คมครับชิปลีดของเราเกิดอะไรขึ้นพี่ คือมันชิปเป็นเหลือน้อยแล้วแหละ อืม เขาแตกมากแล้วก็คือไพ่ก็พอได้ลุ้นอยู่ ก็ ครับ เลยแล้วก็คิดว่าเขาเป็นชิปลีด ครั แล้ บ วก็ชิปเขาเยอะเขาอาจจะมีไพ่ที่ปรุงไม่ดีมาก ก็พอได้ลุ้นกันอยู่ ก็เลยลองคอดู ครับ แต่จริงๆเท่าที่ผ่านมาคิดว่าตัวเองก็พลาดเยอะอยู่เหมือนกัน ใครชนะ 2 คนนี้ ผมว่าบิ๊กครับ โอ้ยหักมุมหักมุมพูดจริงพูดเล่น ไม่ ไม่รู้หักมุม ต้องให้กำลังใจเขาหน่อย ให้กำลังใจเขาหน่อยโอเคนะ เอ๊ะแล้วตอนนี้ครับระหว่างที่พูดอยู่นะครับ เหมือนจะ all in นะฮะแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพระรองของเราอันดับ 2 นะครับพี่บิ๊กเกิดอะไรขึ้นครับ เขาเยอะเกินไป เขาเยอะเกินไป เขาเยอะจนไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้ครับ เข้าใจได้ เพราะว่าเห็นกันอยู่ว่าโหเขาดีฟมากอ่ะเขาตบมาหมดแล้วนะ แล้วก็คือ แล้วก็ตบเราทุก มันพอใจไหมได้ดูวันนี้ พอใจครับ แฮปปี้นะ ไปเล่นโปรตีนเล่น ครั้งแรกที่สองยินดีด้วยนะ ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือพี่โยหรือว่าใน ID หลังเขานั่นเองนะครับ สุดยอดมาก เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณเต้นกันพงศ์นะครับ Ambassador ของ Natural Aid มาทำการส่งมอบถ้วย N8X APT ฮานอยบิลเลียน2023 ให้กับเจ้าตัวเชิญเลยครับ ก็ก่อนอื่นขอกล่าวยินดีกับพี่โยมาก ๆ จริง ๆ นะครับ ขอมอบถ้วย APT ให้พี่โยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับทุกคนวันนี้หรือว่ารายการนี้ ต้องถามคนอื่นดีกว่าครับว่ารายการที่นี่เป็นยังไงบ้างครับกับ N8X APT รอบนี้ ก็ตื่นเต้นนะครับวันนี้เป็นไลฟ์ทัวร์ครั้งแรกของผม มันก็ตื่นสนามตื่นอะไรพวกนี้ด้วย แต่ก็เราพยายามมีสมาธิแล้วก็เล่นไปตามเออร์จี้ของเราที่เราวางมา พยายามควบคุมอารมณ์อะไรมันก็ผลก็ออกมาดี ครับ ถ้าแอบถามนิดนึงมือสั่นไหมครับ สั้นครับ มือสั่นกันหมดไหมครับ คือมือสั่นแรกๆมือโค้ชทุกคนมือสั่นหมดครับตอนแรก ว่าตอนที่เต็นท์ไปเล่นไททันครั้งแรกที่สัตว์นะ อย่างนี้เลย คือไปตามย้อนดูคลิปจะเห็นมือสั่นอย่าง นึก นี้ ว่า เลย เจ้าเข้า ใช่ จริงๆไม่ได้เจ้าเข้าตื่นเต้นครับตื่นเต้น ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ต้องบอกว่าภารกิจของทั้ง 6 คนนี้ครับเต็นท์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ครับ หลังจากวันนี้เดี๋ยวเขาจะได้ไปแข่งเมนอีเวนต์ต่อนะครับเดย์วันในวันพรุ่งนี้อีกด้วย ครับ งั้นเราให้เต็นท์ฝากดีกว่า ฝากอวยพรหรือฝากทริคอะไรซะหน่อยสิ อ่ะ ว่าจะไปแข่งเมนอีเวนต์เป็นยังไงบ้างพรุ่ง เดี๋ยว นี้ เราจะมี 2 พาร์ท พาร์ทแรกอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีในเมนอีเวนต์นะครับ อีกพาร์ทหนึ่งคืออยากจะแนะนำว่าเมนอีเวนต์เรามีเวลาเราอาจจะไม่ต้องรีบรับด้วยแฮนด์แปลกๆพยายามเล่นตามไพ่ครับคัดแฮนด์เล่น อย่างน้อยขอให้เรามีตองแฮนด์หน่อยแล้วก็หาจังหวะ เราดูคนดีๆครับว่าคนไหนมีจุดอ่อนอะไรพอบลัฟเยอะเราอาจจะต้องคอบ่อยขึ้นเขาแบบ calling station เราอาจจะต้อง value เขาหนักขึ้นทุกดอกอะไรเงี้ยต้องหาจังหวะดีๆแล้วขอให้ทุกคนโชคดีครับ เอ้โหโอเคครับ ก็ได้คำแนะนำจากโปรอย่างคุณเต้นไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะก็ฝากเอาใจช่วยนะครับทั้ง 6 คนนี้นะครับให้ไปได้ไกลในเมนิเวนต์รวมถึงคุณเต้นด้วยนะ ตอนนี้เข้าเดย์3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนำไปก่อนแล้วนะ โอเคนะก็ฝากเอาใจช่วยทั้ง 6 คนนี้รวมถึงคุณเต้นด้วยครับผม
แล้วตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 6 คน เพราะว่าผมกำลังจะพามาสมัครนะครับลงแข่งขันรายการ Main Event นะครับเป็นรายการที่ทุกคนที่มาถึง APT เนี่ยก็ต้องมาอยากจะลงรายการนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมแอบไปส่องการันตีมานะณปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 60,000 ล้านดองตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ90 ล้านบาทนะครับไพรส์พูลตอนนี้โคตรเยอะนะครับผมเราไปทำการต่อคิวสมัครกันเลยครับผมแล้วก็ผ่านมา6เลเวลนะครับของ Main Event Flight D เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นครับคือมันก็เป็นไลฟ์เทอร์เมนต์ครั้งแรกค่อนข้างเกรงแล้วแบบข้างๆเป็นโปรเลยโปรฝรั่งก็เอ็กซ์เรสซีฟมากทำดีที่สุดแล้วครับแฮนด์ที่รู้สึกติดใจพอจะจำแอคชั่นได้ไหมมันเป็นแฮนด์ที่ทำให้สแต็กผมเหลือน้อยครับผมอยู่บิ๊กไบถือ King Queen Suit แล้วผมโคคอไว้เฉยฟอบตก AA แล้วก็3อะไรเงี้ยครับแต่เป็นฝัดดอเรามีฝัดดอผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขามี A แน่นอนผมก็คอฟอบไปทีนี้เทิร์นตกสีมาเราเป็นนัดฝัดเพราะเขาเบ็ดมาประมาณ 70% พอร์ตได้ผมก็แค่คอไปหวังว่ากินเต็มแน่ที่ริเวอร์แต่ริเวอร์ตกเบิ้ลมาริเวอร์เป็น3ถ้าเขามี A เนี่ยเขาเป็น Full House A แล้วใช่ผมเบ็ดไปนิดนึงแล้วเขารีเลสกลับมาคือบอร์ดมันก็จริงๆมันก็ชัดแต่บางทีทำใจไม่ได้เรานัดฝัดหมอกไม่ลงนะก็เลยคอไปก็พลาดครับจริงๆก็เลยทำให้สแต็กเหลือประมาณ7บิ๊กไบประมาณนี้ครับแล้วก็มาตกด้วยคู่8จริงๆประสบการณ์รอบนี้คือคุ้มค่ามากในอนาคตถ้ามีโอกาสมาอีกก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับอีกแค่ถึงเลเวล6เลยประมาณ4เลเวลก็จะผ่านเข้า Day 2นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมก็รันไม่ค่อยดีตั้งแต่แรกครับแล้วก็อดทนเล่นมาครับเรื่อยๆครับมาถึงแฮนด์สุดท้ายก็มี AA ครับเหลือ6-7 Big Buy ก็ยิ้มหวานเลยครับ All In ตามไปครับเขามี Pocket 5เปิดมาฟอบคิงครับเทิร์นคิงครับสบายหวานสบายยิ้มหวานแล้วฮะริเวอร์มา5เก็บจนขาดใจ2เอาครับก็ทำอะไรไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างหน้ามาอีก ตอนนี้เหลืออีกเป็นแค่3คนนะครับถ้าให้ผมเดาผมว่าก็น่าจะพอยื้อให้ผ่านเข้า Day 2ไปได้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็นี่นะครับคือโฉมหน้าของ3คนที่เหลือนะจาก6คนของเราใน Main Event Day 1D เป็นไงบ้างครับเหลือเท่าไหร่กันครับ 33,000 ว่าน้อยกว่า Starting Stack หน่อยนึงถือว่าไปเอาบรรยากาศไป 5-6 ชั่วโมงไปซ้อมเอาไม่ชินให้ชินก่อนให้ชินบรรยากาศก่อน พี่โยมีเท่าไหร่พี่ตอนนี้สแต็กผมเหลือ 73,000 ประมาณนี้ครับเกือบจะเท่านึงของ Starting ใช่ครับตอนแรกชิปผมก็ขึ้นไปประมาณ100,000 กว่าแต่ว่ามันไปเจอแฮนด์ที่แบบเราเสียค่าครูไปก็โดนไปประมาณ20,000เกือบ 30,000ก็เลยตอนนี้ก็เลยเหลือประมาณ 70,000 ลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับคือบอร์ดมันเป็นตอง6แล้วผมพยายามพรีเซนต์ตัวเองเป็น6ครับแล้วแต่ว่าผมมีคิงไฮนะคิงไฮอยู่แต่เขาก็คอมาเรื่อยแล้วสุดท้ายผมก็เบ็ดไปประมาณเกือบ 70% พอคือเรารับใช่ตอนนั้นคือเรารับอยู่แต่เขาก็แทงนานมากเลยแล้วเขาคอมาผมเลยบอกว่ายูกู๊ดผมนึกว่าเขาได้แล้วผมหรือว่าเขาต้องมีคู่มีอะไรอย่างงี้ครับผมนึกว่าเขามีพ็อกเก็ตอยู่ในมือนะหรือไม่ก็มี10อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมี6-3ตัวแล้วก็มี10ใบนึงผมคิดว่าเขาน่าจะติดฟูลเฮาส์แล้วผมก็เลยโยนไพ่ทิ้งไปสุดท้ายเขาโยนออกมาเขาก็มีคิงไฮเหมือนกันวันนี้ตั้งแต่แฮนด์นั้นผมไม่ได้เล่นเลยไม่มีอารมณ์เล่นเลยคือแบบหัวร้อนแล้วตอนนั้นก็ต้องตั้งหลักใหม่แล้วทีนี้คืนนี้กลับไปพักผ่อนแล้วก็มาลุยใหม่พรุ่งนี้ครับมาถึงพี่โทนี่ครับยังไงบ้างพี่เหลือเท่าไหร่พี่ตอนนี้เหลือ 36,900 ขึ้นมาหน่อยจาก10,000 กว่าขึ้นมาเกือบเท่าใบทีแรกเหลือ10,000 กว่าดับเบิลอัพได้รอบหนึ่งก็เลยมาประคองเล่นได้ตรงนี้ก็มีแฮนด์ตอนนั้นเหลืออยู่มา16,000 17,000ผมถือ QQ UTG +1 +2แต่ว่า UTG เปิดมาผมคอตามผมแค่คอไม่เลยคอ4 way เลยโอเคเปิดฟอบมาแจ็ค83นะครับจำเป็นแจ็ค83ครับเรนโบว์ครับ UG เช็คผมเปิดเล่นไป 3,000 UG คอมากลายเป็นเหลือ 3,000 เทิร์นตก10 UG เช็คผมเอาอินเขาคอด้วยอะไรเขาคอไหมเขาคอด้วย19เขาลุ้นสเตทเขาถือแจ็ค8คู่กลางแล้วก็มีสเตทรอด้วยแล้วก็ติดคู่ด้วยใช่เขาเลยคอริเวอร์ตก5ก็เลยรอดไปก็เลยได้เราก็บล็อกไปแล้วด้วยแหละเราบล็อกสเตทเราบล็อกคิวก็ขอให้โ
โชคดีในพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อแล้วว่าทั้ง3คนนี้จะเป็นยังไงในเมนอีเวนต์ Day 2 ครับผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงครับแชมป์ N8 TH ของผมเกิดอะไรขึ้นพี่พอดีไปโดนแฮนด์หนักๆแฮนด์หนึ่งครับโดนมาก่อน ใช่ครับแล้วก็ทีนี้มันก็เหลือช็อตแล้วแล้วแฮนด์สุดท้ายเนี่ยผมเลสไปด้วยคู่7บัตทอนเขาตีเบ็ดมาประมาณ3 เท่าแต่ผมก็เหลือน้อยนะผมก็เลยชบออลอินไปแล้วก็ snap call มาเลยด้วย A Queen off suit ก็ฟลิปกัน 50-50 ใช่ครับริเวอร์ตกควีนตกควีนครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราอย่างน้อยเราก็ได้ทั่ว N8 TH กลับบ้านไปนะครับพี่ได้เดี๋ยวเราก็ไปเอาใจช่วยอีก2 คนที่เหลือนะครับพี่โทนี่กับพี่บิ๊กนะครับใน Day 2 ครับหลังจากผ่านไป4เลเวลครับพี่โทนี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับเอาแฮนด์สุดท้ายก็ Pocket 8 all in ลงมาเล่นเพื่อความอยู่รอดมาเพื่อความอยู่รอดแล้วโชบอย่างเดียวแล้วเมื่อสักครู่ที่ตกมานั่งกับพี่ปุณณัทคุ้มมากครับคุ้มจริงอันนี้แล้วเราไปลุ้นกันนะครับว่าพี่บิ๊กจะ ITM ผ่านไป Day 3 ได้หรือเปล่าครับผมครับผมขอบคุณครับแล้วนะครับแก๊ง N8 คนสุดท้ายนะครับด้วยคู่ A ด้วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับผมเหลือ20บิ๊กผมโอเพนจาก Early ครับปุ่มคอตามมาแล้วก็บิ๊กบายคอตามมามันบอร์ดตกควีน6-3ผมก็รีเลส 33% 2บิ๊กเท่ากับสแต็กผมก็เหลือประมาณ16แล้วเขาคอเทิร์นตก5ผมก็เลสไปครึ่งสแต็กของผมประมาณ7บิ๊กริเวอร์ก็ตก7มันเป็นคอมพิวสเตทด้วยผมก็ออินไปเขารับเขาติดเซต6ตั้งแต่ฟอบก็คือถ้าจะเกือบเดย์แล้วแหละ เปอร์เซ็นต์รอดน้อยมากตั้งแต่ฟอบอยู่แล้วโอเคก็ถือว่าตามทรงนะแต่ก็ถือว่าอยู่มาได้เท่าไหร่4-5 เลเวลไม่เป็นไรครับเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับนะให้ไว้ได้ไปใช้ต่อในครั้งหน้านะประสบการณ์นี้นะครับก็มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะไฟนอลทั้ง6 คนนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณเดิร์ดคุ้มค่าครับได้เพื่อนๆใหม่ๆรู้สึกสนิทกันเร็วมากเลยมาแค่ 4-5 วันเนี่ยอยากให้จัดไปเรื่อยๆก็ถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกครับผมต้องบอกว่าสนุกมากๆประทับใจมากๆจริงๆได้เพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับคุ้มค่ามากๆครับอยากให้ทุกคนได้มาจริงๆนะต้องบอกว่าประทับใจมากครับผมรู้สึกว่าดูแลเหมือนลูกเลยดีกว่า จริงผมรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยแล้วก็มิตรภาพที่ได้ผมว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆนะครับเป็นไปได้ก็อยากจะมาอีกพี่ฟุกครับมาครั้งนี้เนี่ยเรามาเป็นครั้งที่2แล้วมีความแตกต่างกันยังไงบ้างพี่ถ้าเป็นความมืออาชีพครับเหมือนกันทุกครั้งเลยครับก็อันนี้ประทับใจมากครับทั้งทีมงานทั้งสตาฟที่ดูแลครับดูแลเหมือนเดิมดีทุกอย่างครับยิ่งครั้งนี้แบบทำลายสถิติมีโปรมาทุกอย่างครับสนุกมากครับมากี่ครั้งก็ยังรู้สึกอยากจะมาอีกหลายๆครั้งเลยครับอยากให้จัดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมจะพยายามมาเรื่อยๆก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ Natural Aid Thailand แล้วก็ APT ที่ทำให้ผมมีโอกาสได้มาต้องบอกว่าประทับใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับสนุกดีครับขอบคุณ Natural Aid Thailand ทีมงานเพื่อนเป็นสังคมที่ดีมากสังคมหนึ่งเลยครับสอบถามแทนกันก็บอกกันไม่มีกั๊กความรู้ก็ดีมากเลยครับโปรเตนก็แนะนำดีครับเป็นกันเองมากแล้วก็ตอนที่ไปคุยนอกรอบครับบอกพวกประสบการณ์เลยครับก็อธิบายหลายอย่างครับว่าไปแข่งที่แกได้ที่2มาเป็นยังไงครับมีความกดดันอะไรครับประทับใจมากครับส่วนใครนะครับที่อยากจะมาแบบนี้นะก็ติดตามข่าวสารได้ที่ช่องเทนาตักเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะเจอกันครับ